พี่น้องเคยเป็นบ่ครับพอเรารดน้ำแปลงผักหรือต้นไม้ในสวนเสร็จปุ๊บฟ้าดันมืดฝนตกสู้ลงมาทันทีไหมเสียค่าน้ำค่าไฟปั๊มน้ำฟรีๆซะงั้นหรือบางทีเนี่ยรดน้ำจนแฉะรากพืชเน่าตุยแต่พอหน้าแล้งดินแห้งจนต้นไม้เนี่ยเหี่ยวเฉาตุยคาต้นอีกแล้วยิ่งยุคเนี่ยเงินทองยิ่งหายากค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน ก็มีแต่จะคืนเอาเนาะถ้าเรายังใช้วิธีปลูกแบบเดิมๆเนี่ยมีหวังไม่ได้ลืมตาอ้าปากกันพอดีเลยมันบอกครับผม วันเนี้ยแอดมีข่าวดีช็อกโลกเกษตรกรรมมาฝากครับ คือโลกเราเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคระบบรดน้ำอัจฉริยะเด้อเขาว่ากันว่ามันคือขุมทรัพย์ที่จะมาช่วยเซฟเงินในกระเป๋าชาวบ้านเราแม้มาเดี๋ยวแอดสิเล่าให้ฟังด้วยครับ ย้อนกลับไปดูเบื้องหลังเรื่องนี้กันนิดนึงเด้อทุกวันเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดของคนทำเกษตรก็คือฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลครับแถมอากาศเนี่ยก็ยังร้อนตับแตกขึ้นทุกวันพอฝนไม่ตกเราก็มักจะแก้ปัญหาด้วยการสูบน้ำเข้าไปเยอะๆแมนบอกครับทีนี้จากงานวิจัยและข้อมูลทางการเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าการยิ่งอัดน้ำมันก็ยิ่งสิ้นเปลือง แถมไม่ได้ช่วยให้พืชโตดีขึ้นเลยเด้อเขาก็เลยคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าการรดน้ำแบบจับวางครับลองนึกภาพตามเด้อปกติเวลาเรารดน้ำเนี่ยเราจะรดทั้งแปลงหรือเปิดรดน้ำทั้งสวนเนาะดินตรงไหนชุ่มแล้วมันก็ยังโดนรดดินตรงไหนแห้งก็โดนรดเท่ากันแม้แต่ระบบใหม่เนี่ยมันจะฝังเซ็นเซอร์เล็กๆไว้ใต้ดินครับดินตรงไหนแห้ง มันจะส่งสัญญาณไปบอกวาล์วน้ำให้เปิดใจน้ำเยอะหน่อยตรงไหนยังชุ่มอยู่มันก็จะบอกว่าพอก่อนตรงเนี้ยอิ่มแล้วน้ำก็จะถูกส่งตรงเข้าไปยังปากรากพืชโดยตรงเด้อไม่มีการระเหยทิ้งให้แดดเผาเล่นๆเด้อครับพี่น้องยังไม่หมดแค่นั้นครับระบบเนี่ยมันยังฉลาดแกมโกงตรงที่มันสามารถดูพยากรณ์อากาศได้ด้วยคือถ้ามันรู้อีกว่า อีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยฝนจะตกหนัก มันจะสั่งตัดระบบน้ำลดทันทีครับ ไม่ปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลทิ้งไหลขว้างเด็ดขาด แถมยังเอาระบบโดรนถ่ายภาพบนฟ้ากับดาวเทียมเนี่ยมาช่วยสแกนสวนว่าพืชโซนไหนเนี่ยกำลังเฉากำลังเครียด มันจะเจาะจงส่งน้ำส่งปุ๋ยไปช่วยโซนนั้นทันทีด้วยครับพี่น้องป้าดเห็นข้อมูลนี้แล้วน้ำตาจีไหลครับ อยากมีน้ำเขาเด้ส่วนพลังงานที่ใช้กับปั๊มน้ำก็ไม่ต้องง้อน้ำมันแพงๆอีกต่อไปแล้วเด้อเพราะเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์รับแสงแดดตอนกลางวันมาหมุนปั๊มจ่ายน้ำฟรีๆที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเดินตากแดดตากลมไปเปิดปิดวาล์วน้ำเองต่อไปเด้อแค่นั่งกินโอเลี้ยงเย็นๆชิวๆอยู่ในบ้านมองหน้าจอมือถือหรือแท็บเล็ตระบบมันจะรายงานหมดเลยว่าแปลงที่1เนี่ยน้ำพอแล้วนะแปลงที่2เนี่ยดินเริ่มแห้งเดี๋ยวเปิดน้ำให้อัตโนมัติสบายขึ้นเยอะเลยมันบอกครับทุกวันเนี่ยโลกเราเนี่ยกำลังเจอกับภาวะที่เรียกว่าภูมิอากาศแปรปรวนหรือ climate change ครับจากรายงานของ WRI และ UN Water ชี้ว่าภาคการเกษตรทั่วโลกเนี่ยใช้น้ำจืดสูงขึ้นถึง 70% ครับและมากกว่า 25 ประเทศเนี่ยกำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำขั้นวิกฤตเด้อน้ำจืดที่เคยมีใช้เริ่มกลายเป็นของหายากและมีราคาแพงในต่างประเทศอย่างอิสราเอลอินเดียหรือแม้แต่อเมริกาเขาเริ่มแย่งชิงน้ำกันแล้วด้วยครับใครจัดการน้ำได้ดีกว่าคนนั้นคือผู้ชนะในตลาดเกษตรโลกด้วยครับพี่น้องลองคิดเบิ่งด้วยครับถ้าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยยังใช้วิธีลากสายยางรดน้ำหรือสูบน้ำเข้าทุ่งแบบเดิมๆต้นทุนค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟจะกินหัวเราหมดครับ แอดโดนเต็มๆแม้ปีนี้ผลผลิตที่ได้ก็น้อยลงเสี่ยงต่อการขาดทุนซ้ำซากหรือไม่ก็รายได้ไม่สามารถทำให้ลืมตาอ้าปากได้แม้อนาคตเราเนี่ยจะไปสู้ราคาสินค้าเกษตรกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเริ่มใช้เทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เลยเด้อครับแต่ถ้าชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยเริ่มนำระบบอัจฉริยะเนี้ยมาปรับใช้บ้างแม้จะเริ่มจากส่วนเล็กๆ
แอดก็ว่ามันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ครับเช่นประหยัดน้ำไฟได้แน่ๆเงินทองที่เคยจมไปกับค่าน้ำมันค่าปั๊มน้ำจะเหลือไว้เป็นกำไรให้เราเนาะผลผลิตดีขึ้นเพราะพืชได้รับน้ำในปริมาณที่พอดีไม่แฉะไม่แห้งพืชผลสวยงามขายได้ราคาดีครับแถมประหยัดเวลาและแรงงานคือเกษตรยุคใหม่เนี่ยแอดมองว่าไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเด้อทำให้มีเวลาไปทำอาชีพเสริมอย่างอื่นหรือพักผ่อนกับครอบครัวได้มากขึ้นครับพี่น้องฟังมาถึงตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยอาจจะคิดในใจว่าแอดเอ้ยเทคโนโลยีล้ำขนาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนมีตังค์หรือเปล่าชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะมีปัญญาหามาใช้เลยตอนแรกแอดก็คิดแบบนั้นเหมือนกันด้วยครับ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังและอย่าเพิ่งกลัวไปเด้อเทคโนโลยีพวกเนี้ยในอดีตเนี่ยอาจจะแพงและหายากครับแต่ปัจจุบันอุปกรณ์เซ็นเซอร์หรือบอร์ดควบคุมอย่าง Arduino หรือระบบ IT สมองกลเล็กๆราคาน่ะถูกลงมากแล้วด้วยครับแถมเกษตรกรรุ่นใหม่ในบ้านเราหลายพื้นที่เขากำลังเอามาดัดแปลงทำใช้กันเองในงบที่ไม่แพงก็มีเยอะขึ้นครับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าพี่อ่านหนังสือไม่เยอะไม่รู้เรื่องคอมไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลยจะไปเริ่มจากไหนได้พี่น้องครับสมัยเนี่ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วเด้อมือถือเรานี่แหละคือครูชั้นยอดครับลองพิมพ์ค้นหาใน YouTube หรือ Google หรือแอปฟ้าดูเด้อพิมพ์คำง่ายๆเลยว่าทำระบบรดน้ำอัตโนมัติงบน้อยหรือสอนทำ IoT เกษตรบ้านๆมีคลิปพี่น้องเกษตรกรด้วยกันมาจับมือทำแบบเยอะแยะเลยครับหรือจะใช้ AI เนี่ยเป็นที่ปรึกษาแบบฟรีๆก็ได้เด้อในมือถือของพวกเรานี่แหละครับมี AI เก่งๆอย่าง ChatGPT หรือ Gemini รอให้เราเนี่ยเข้าไปใช้อยู่เด้อให้คิดซะว่ามันคือกูรูส่วนตัวครับไม่ต้องใช้คำยากๆจะพิมพ์หรือกดพูดถามมันไปตรงๆเลยครับเช่นพี่มีสวนผัก1 งานอยากทำระบบน้ำหยดงบไม่เกิน 1,000 บาทต้องซื้ออะไรบ้างหรือดินที่บ้านเป็นดินทรายปลูกมะนาวควรตั้งเวลารดน้ำวันละกี่รอบประมาณนี้แหละครับพี่น้อง AI มันน่ะก็จะตอบออกมาเป็นข้อๆภาษาเข้าใจง่ายเหมือนมีนักวิชาการเกษตรมาวางแผนให้เราเนี่ยถึงบ้านเลยเด้อสมัยเนี่ยความรู้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนแล้วครับขอแค่เราเนี่ยกล้าลองขยันเรียนรู้ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถหยิบเทคโนโลยีล้ำๆมาใส่ไว้ในสวนในนาเราได้เหมือนกันครับถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ